สียงประตูไม้ปิดลงเบื้องหลังอิงและเลนยืนอยู่กลางห้องขนาดใหญ่พื้นห้องเรียบและสะอาดจนดูแปลกตาไม่มีร่องรอยไม่มีประตูทางออกมีเพียงกำแพงสูงล้อมรอบทุกด้านเสียงสะท้อนเบาๆจากฝีเท้าของพวกเธอดังก้องในความเงียบอิงกวาดตามองรอบๆด้วยความกังวลนี่คือด่านสุดท้ายเหรอเลนอร์พยักหน้าช้าๆสีหน้าเธอยังนิ่งสงบใช่ด่านสุดท้ายด่านที่ยากที่สุดไม่มีคำใบ้ไม่มีเงื่อนงำใดๆเลยเหรออิงถามเสียงสั่นเธอมองไปที่กำแพงที่สูงเสียดฟ้าและเรียบสนิทราวกับแกะสลักจากหินชิ้นเดียวเลนยกมือแตะที่กำแพงเบาๆก่อนจะหันมาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเธอรู้ไหมปัญหาที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่กำแพงแต่อยู่ที่ความคิดของเธออิงเดินวนไปตามมุมห้องลองเคาะกำแพงทีและจุดเสียงที่ได้ยินนั้นทึบแน่นเหมือนมันเป็นชิ้นเดียวกับโลกไม่มีช่องลับไม่มีรอยแยกไม่มีประตูบานไหนที่ซ่อนอยู่อิงพูดด้วยความหงุดหงิดเลนอร์นั่งลงกลางห้องอย่างใจเย็นลองนั่งลงก่อนสินั่งทำไมอิงขมวดคิ้วเพื่อให้เธอเห็นบางอย่างที่เธอมองข้ามอิงถอนหายใจและนั่งลงข้างเลนอร์ความเงียบโอบล้อมพวกเธอมีเพียงเสียงลมหายใจที่ได้ยินชัดเลนนอนราบลงบนพื้นและมองขึ้นไปที่เพดานลองมองดูจากมุมนี้สิบางครั้งเราต้องหยุดพยายามแก้ปัญหาตรงๆแล้วเปลี่ยนมุมมองของเราอิงทำตามอย่างลังเลเธอนอนราบลงบนพื้นเย็นๆดวงตาจับจ้องไปยังเพดานที่มีลวดลายซับซ้อนเหมือนภาพวาดแผนที่ทันใดนั้นเธอสังเกตเห็นสิ่งที่เธอไม่เคยสังเกตจากมุมที่ยืนอยู่มาก่อนบนพื้นห้องที่พวกเธอนอนอยู่มีลวดลายเส้นบางๆเชื่อมโยงกันเหมือนเป็นเส้นทางเลนดูนี่สิอิงลุกขึ้นนั่งเธอมองไปที่ลวดลายบนพื้นด้วยดวงตาที่เปล่งประกายเลนยิ้มบางๆฉันบอกแล้วว่าเธอจะมองเห็นได้ถ้าเธอไม่ยึดติดกับวิธีการเดิมอิงก้าวตามเส้นทางที่ลวดลายบ่งบอกเส้นเหล่านั้นพาเธอเดินวงเวียนเป็นวงกลมก่อนจะหยุดที่กลางห้องเธอย่อตัวลงและวางมือบนพื้นอย่างลังเลลองกดดูเลนอร์พูดเสียงนุ่มอิงสูดลมหายใจลึกก่อนจะกดฝ่ามือลงตรงจุดที่เส้นทางทั้งหมดมาบรรจบทันใดนั้นพื้นห้องสั่นสะเทือนเบาๆและส่วนหนึ่งของกำแพงค่อยๆเลื่อนเปิดออกเผยให้เห็นแสงสว่างที่ส่องมาจากประตูทางออกอิงยืนนิ่งมองแสงที่สาดเข้ามาด้วยความประหลาดใจมันเป็นทางออกจริงๆเลนยืนข้างเธอและวางมือบนบ่าของอิงเธอรู้ไหมว่าปริศนานี้ต้องการบอกอะไรอิงหันมามองเลนอร์ก่อนจะตอบด้วยเสียงที่หนักแน่นกว่าเดิมการแก้ปัญหาคือการมองจากมุมมองที่เราไม่เคยคิดมาก่อนบางครั้งเราต้องหยุดพยายามทำแบบเดิมและเปิดใจมองในมุมที่แตกต่างเลนอร์ยิ้มด้วยความภูมิใจถูกต้องบางคราทางออกของปัญหาอยู่ตรงหน้าตลอดแต่เรามองไม่เห็นเพราะความคิดของเราถูกขังไว้ในกรอบที่เราสร้างขึ้นเองแสงจากประตูทำให้ห้องที่เคยดูเย็นชาและทึบตันอบอุ่นขึ้นอิงก้าวไปพร้อมกับหัวใจที่เบาสบายเธอรู้แล้วว่าเธอสามารถเผชิญหน้ากับทุกปัญหาในชีวิตได้ไม่ว่ามันจะดูเป็นไปไม่ได้แค่ไหนพร้อมจะก้าวผ่านด่านสุดท้ายแล้วหรือยังเลนอร์ถามอิงหันมายิ้มและจับมือของเลนอร์แน่นพร้อมที่สุดแล้วเมื่อประตูบานสุดท้ายเปิดออกแสงสีทองอันอบอุ่นสาดเข้ามาราวกับแสงตะวันที่โอบกอดโลกในยามเช้าความสว่างนั้นไม่แสบตาแต่กลับทำให้หัวใจของอิงรู้สึกสงบ
และเต็มไปด้วยพลังเธอสูดลมหายใจลึกก่อนจะก้าวเข้าไปในห้องที่เต็มไปด้วยแสงสว่างใจกลางห้องมีแท่นหินสีขาวลอยอยู่กลางอากาศรอบๆมีดอกไม้สีเงินโปรยปลายราวหิมะแห่งความฝันที่นี่คืออิงพูดเสียงแผ่วขณะมองไปรอบๆด้วยความทึ่งปลายทางแห่งความจริงเลนอเอ่ยเสียงนุ่มก่อนจะเดินเข้ามาใกล้อิงหันกลับมามองเลนอและสังเกตเห็นแสงอ่อนๆรอบตัวของเธอแสงนั้นส่องประกายเหมือนกลุ่มดาวที่ส่องแสงในคืนที่สงบที่สุดทำไมเธอถึงมีแสงแบบนั้นอิงถามเสียงสั่นเล็กน้อยเลนามองลึกเข้าไปในดวงตาของอิงก่อนจะยิ้มจางๆถึงเวลาที่เธอควรรู้ความจริงแล้วเธอค่อยๆยกมือขึ้นแสงสีทองจากปลายนิ้วค่อยๆแผ่ขยายออกมาแสงนั้นห่อหุ้มร่างของเลนาทำให้เธอดูราวกับเทพธิดาแห่งแสงฉันไม่ใช่คนธรรมดาเหมือนเธอเลนากล่าวเสียงอ่อนโยนฉันคือจิตวิญญาณแห่งปราสาทผู้พิทักษ์ความรู้และความฝันอิงนิ่งค้างเธอไม่รู้จะตอบอย่างไรแต่หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบระเบิดฉันถูกสร้างขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้คนที่หลงทางในชีวิตคนที่ลืมความฝันของตัวเองหรือคนที่ไม่เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองเลนาพูดต่อแล้วเธอไม่เคยมีชีวิตเป็นของตัวเองเหรออิงถามเสียงสั่นดวงตาเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลายเลนาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบด้วยรอยยิ้มเศร้าๆชีวิตของฉันถูกสร้างมาเพื่ออยู่ในปราสาทแห่งนี้ฉันไม่มีจุดเริ่มต้นหรือจุดจบเหมือนมนุษย์คนอื่นๆฉันเป็นเพียงเงาสะท้อนของความหวังและความฝันของคนอื่นอิงรู้สึกถึงความเจ็บปวดลึกๆในเสียงของเลนแล้วเธอเคยอยากเป็นอะไรมากกว่านี้ไหมเคยเลนาพึมพำจนกระทั่งฉันได้พบเธออิงรู้สึกเหมือนห้องทั้งห้องหยุดนิ่งเธอเดินเข้าไปใกล้เลนาและจับมือเธอไว้แน่นความอบอุ่นจากสัมผัสนั้นทำให้อิงมั่นใจว่าสิ่งที่เธอรู้สึกนั้นเป็นความจริงสำหรับฉันเธอไม่ได้เป็นแค่ผู้พิทักษ์ของปราสาทแต่เป็นคนที่ทำให้ฉันรู้ว่าฉันควรจะรักตัวเองและเชื่อมั่นในสิ่งที่ฉันเป็นเลนอยิ้มดวงตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำใสๆที่สะท้อนแสงแล้วเธอล่ะอิงถามต่ออยากอยู่ที่นี่ตลอดไปหรือเปล่าเลนอนิ่งเงียบไปชั่วขณะดวงตาคู่นั้นสะท้อนแสงสีทองอ่อนจากห้องแต่ลึกลงไปมีบางสิ่งที่คล้ายกับแสงดาวที่ริบหรี่ราวกับกำลังจะมอดดับเธอยิ้มบางๆราวกับพยายามซ่อนความเจ็บปวดเอาไว้แต่ความอบอุ่นนั้นกลับเต็มไปด้วยความเศร้าที่ยากจะอธิบายหน้าที่ของฉันคือการช่วยเหลือคนให้พบทางออกฉันไม่สามารถทิ้งปราสาทนี้ได้เสียงของเธอชัดเจนแต่ในความมั่นคงนั้นอิงสัมผัสได้ถึงน้ำหนักของความเสียสละเลนอิงเรียกชื่อเธอด้วยเสียงแผ่วเบาเธอก้าวเข้าไปใกล้จนเธอสามารถมองเห็นเส้นสายละเอียดของความเหนื่อยล้าที่ซ่อนอยู่บนใบหน้างดงามนั้นอิงสายหน้าแววตาของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ประตุกขึ้นแต่เธอก็มีหัวใจเธอมีความฝันของตัวเองเหมือนกันเลนาหัวเราะเบาๆแต่เป็นเสียงหัวเราะที่อิงรู้ว่าเต็มไปด้วยความขมขื่นเธอยกมือขึ้นอย่างช้าๆแต่ใบหน้าของอิงด้วยปลายนิ้วราวกับสัมผัสสิ่งล้ำค่าที่เธอไม่อาจครอบครองได้ความฝันของฉันคือการเห็นเธอมีความสุขเลนากระซิบน้ำเสียงนั้นอบอุ่นและอ่อนโยนแต่แฝงความจริงที่แสนเจ็บปวดถ้าฉันต้องเสียสละทุกอย่างเพื่อสิ่งนั้นฉันก็จะท
อิงรู้สึกถึงความอ่อนโยนจากสัมผัสนั้นแต่เธอกลับรู้สึกเหมือนมันเป็นการบอกลาเลนอร์น้ำเสียงของอิงเริ่มสั่นเธอวางมือทับลงบนมือของเลนแต่ฉันไม่ต้องการให้เธอเสียสละอิงเงยหน้าขึ้นดวงตาเธอเต็มไปด้วยหยาดน้ำใสที่ก่อตัวขึ้นทีละหยดฉันต้องการให้เธออยู่ข้างฉันในโลกของฉันไม่ใช่ในปราสาทที่ล้อมรอบด้วยกำแพงของหน้าที่เลนหลับตาลงราวกับคำพูดของอิงทำให้เธอต้องต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองความเงียบในห้องทำให้เสียงลมหายใจของพวกเธอชัดเจนขึ้นโลกของเธอสวยงามเกินไปเลนาเอ่ยเสียงเบาแต่มันอาจไม่ใช่โลกที่ฉันจะเดินไปได้อิงจับมือของเลนแน่นขึ้นน้ำตาหลั่งไหลอย่างไม่อาจห้ามได้ถ้ามันไม่ใช่เส้นทางของเธอแล้วทำไมเราถึงได้พบกันเลนอร์ค่อยๆลืมตาแววตาเธอเต็มไปด้วยความขัดแย้งระหว่างความรักและหน้าที่เราได้พบกันเพื่อที่เธอจะได้เรียนรู้ว่าเธอสามารถสร้างโลกของเธอเองได้แล้วเธอล่ะอิงถามเสียงสั่นใครจะเป็นคนดูแลความฝันของเธอเลนอร์ยิ้มทั้งที่น้ำตาเริ่มคลอในดวงตาของเธอเองเธอโน้มตัวเข้ามาโอบกอดอิงอย่างแผ่วเบาความอบอุ่นนั้นราวกับต้องการส่งผ่านทุกความรู้สึกที่เธอไม่สามารถเอ่ยออกมาได้บางทีเลนกระซิบข้างหูความฝันของฉันอาจจะเป็นการได้เฝ้ามองเธอเติบโตแม้ว่าฉันจะไม่ได้อยู่ในโลกของเธอก็ตามไม่อิงสายหน้าในอ้อมกอดน้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความปวดร้าวฉันไม่ต้องการความฝันที่เธอต้องทิ้งตัวเองไว้เบื้องหลังเลโนค่อยๆ คลายอ้อมแขนออกและใช้มือเกลี่ยเส้นผมของอิงที่ปรกหน้าผากออกอย่างแผ่วเบาเธอประทับจูบเบาๆบนหน้าผากของอิงเป็นสัมผัสที่อิงรู้สึกถึงทั้งความรักความห่วงใยและการจากลาฟังนะอิงเลนพูดเสียงนุ่มแต่มั่นคงหน้าที่ของฉันอาจเป็นสิ่งที่ฉันไม่สามารถหลีกหนีได้แต่ฉันเชื่อว่าความรักของเราไม่ใช่ความฝันที่จบลงฉันเชื่อว่าเราจะได้พบกันอีกอิงมองลึกเข้าไปในดวงตาของเลนอร์เห็นความเข้มแข็งที่ซ่อนอยู่ในความเศร้าเธอกลั้นน้ำตาและสูดหายใจลึกก่อนจะตอบเสียงมั่นคงฉันจะไม่ยอมให้เรื่องนี้จบลงแบบนี้อิงกล่าวเธอสอนให้ฉันกล้าฝันและความฝันของฉันคือการเดินเคียงข้างเธอเลนเงียบไปก่อนจะยิ้มในที่สุดถ้างั้นฉันจะรอวันที่ความฝันของเราจะมาบรรจบกันแสงสีทองในห้องสว่างขึ้นกว่าเดิมราวกับจะสะท้อนความรู้สึกของพวกเธอที่ถักทอเข้าด้วยกันทางออกของเธออยู่ข้างหน้าเลนชี้ไปที่ประตูบานสุดท้ายที่กำลังค่อยๆเปิดออกอิงหันไปมองประตูนั้นแต่เธอรู้สึกว่าหัวใจของเธอยังมีบางสิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์เลนอร์อิงหันกลับมาหาเธอถ้าฉันเดินออกไปแล้วเราจะได้เจอกันอีกไหมเลนอร์นิ่งไปก่อนจะยิ้มด้วยน้ำเสียงที่แฝงความหมองบางครั้งความรักก็สามารถเชื่อมโยงเราผ่านความฝันและความจริงได้อิงยืนนิ่งอยู่หน้าประตูเธอรู้ว่านี่คือจุดแยกของชีวิตแต่สิ่งที่เธอได้เรียนรู้จากเลนอร์ทำให้เธอตัดสินใจได้ฉันจะเดินออกไปเพราะเธอทำให้ฉันกล้าฝันอีกครั้งอิงพูดเสียงมั่นคงแต่ฉันจะไม่ลืมเธอและเราจะได้เจอกันอีกครั้งฉันมั่นใจเลนอร์พยักหน้าและยิ้มไปเธออิงจันโลกของเธอกำลังรอเธออยู่อิงก้าวเข้าสู่ห้องสุดท้ายประตูด้านหลังปิดลงช้าๆทิ้งเธอไว้ท่ามกลางแสงสว่างบริสุทธิ์ที่เปล่งประกายไปรอบๆห้องที่นี่ไม่มีผนังไม่มีเพดาน
หรือแม้แต่พื้นอย่างที่เธอเคยเห็นทุกอย่างราวกับลอยอยู่กลางความว่างเปล่าแต่ความว่างเปล่านั้นกลับไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัวมีเพียงความสงบที่ไหลเข้ามาแทนที่กลางห้องนั้นมีแท่นหินเรียบง่ายลอยอยู่เหนือพื้นเล็กน้อยแท่นหินนั้นไม่ประดับด้วยทองคำหรืออัญมณีแต่มีแสงสีขาวอบอุ่นแผ่วเบาเปล่งออกมาอิงก้าวเข้าไปใกล้เธอมองดูแท่นนั้นด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบายก่อนที่เสียงหนึ่งจะดังขึ้นในหัวของเธอเดินทางมาไกลมากแล้วเสียงนั้นไม่ได้เป็นเสียงของเลนหรือเสียงของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นเสียงที่ก้องกังวานเหมือนหัวใจของเธอเองบนแท่นหินนั้นไม่มีสมบัติใดๆที่จับต้องได้ไม่มีมงกุฎไม่มีเหรียญทองมีเพียงแสงที่เปล่งประกายเหมือนเงาสะท้อนของความคิดนี่หรือสมบัติแห่งปัญญาอิงถามเบาๆแสงบนแท่นหินค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นข้อความสีทองลอยอยู่กลางอากาศความมั่งคั่งที่แท้จริงเริ่มจากความเข้าใจตัวเองอิงอ่านข้อความนั้นซ้ำๆราวกับทุกคำกำลังซึมซับเข้าสู่หัวใจของเธอทันใดนั้นภาพรอบตัวเธอเปลี่ยนไปเธอมองเห็นตัวเองในอดีตวันที่เธอรู้สึกท้อแท้กับงานเล็กๆที่ไม่ก้าวหน้าวันที่เธอสงสัยว่าเธอจะมีความฝันที่เป็นจริงได้หรือไม่แต่ภาพนั้นเปลี่ยนไปอีกครั้งเธอเห็นตัวเองเรียนรู้และเติบโตขึ้นในแต่ละบททดสอบภาพของเธอที่ยืนหยัดฝ่าฟันและเรียนรู้ว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งการลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการลงทุนในความรู้และความเชื่อมั่นของตัวเองอิงเริ่มเข้าใจว่าสมบัติแห่งปัญญาไม่ได้เป็นสิ่งของที่จับต้องได้แต่มันคือการมองเห็นหนทางที่เธอไม่เคยมองเห็นมาก่อนข้อความใหม่ปรากฏขึ้นกลางแสงสีทองรู้จักเป้าหมายของเธอวางแผนด้วยความรอบคอบแต่เดินหน้าด้วยหัวใจที่กล้าหาญอิงคิดถึงเส้นทางที่เธอต้องการธุรกิจเล็กๆที่จะเป็นของเธอเองสถานที่ที่เธอจะสร้างขึ้นด้วยมือของเธอและแบ่งปันความฝันนั้นให้กับคนอื่นเธอคิดถึงการจัดสรรทรัพยากรการอดทนรอผลลัพธ์การวางแผนเผื่อความล้มเหลวและการแก้ปัญหาที่อาจเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันแสงสีทองจากแท่นหินเริ่มแผ่ขยายเข้าสู่ตัวของเธอราวกับมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเธอรู้สึกถึงพลังใหม่พลังที่ทำให้เธอมั่นใจว่าเธอจะสามารถสร้างชีวิตที่เธอต้องการได้ไม่ใช่ด้วยโชคชะตาแต่ด้วยการลงมือทำอย่างตั้งใจเสียงสุดท้ายกระซิบในใจเธอสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอคือความรู้และความเข้าใจที่จะทำให้เธอไม่หวั่นไหวแม้ในวันที่ยากที่สุดอิงยืนอยู่ท่ามกลางความสว่างนั้นก่อนจะค่อยๆหลับตาและสูดลมหายใจลึกเธอรู้แล้วว่าเธอไม่ได้เดินทางมาเพื่อค้นหาความร่ำรวยภายนอกแต่เพื่อสร้างความมั่นคงในหัวใจของเธอเองแสงรอบตัวเริ่มหมุนวนช้าๆและกลายเป็นเกลียวสีทองที่ค่อยๆล้อมรอบตัวเธอก่อนที่เธอจะหายไปในแสงนั้นเสียงของเลนอร์แผ่วเบาดังขึ้นเธอพร้อมจะกลับไปยังโลกของเธอแล้วหรือยังอิงยิ้มและตอบด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงฉันพร้อมแล้วแสงสีทองรอบตัวอิงเริ่มหมุนวนเหมือนเกลียวลมที่กำลังจะพาเธอกลับสู่โลกแห่งความจริงเธอยืนนิ่งอยู่กลางห้องดวงตาสั่นไหวด้วยความรู้สึกที่เกินจะเอ่ยเป็นคำพูดดวงตาสีม่วงลึกของเลนจ้องมองเธอด้วยความอ่อนโยนอิงสัมผัสได้ถึงความเศร้าที่ซ่อนอยู่
อิงสูดลมหายใจลึกรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่กรีดลึกในใจราวกับทุกวินาทีที่ผ่านไปคือมีดเล่มเล็กที่ทิ่มแทงอย่างช้าๆเวลาของฉันหมดลงแล้วใช่ไหมอิงถามน้ำเสียงของเธอแผ่วเบาแต่แฝงไปด้วยความหวังริบหรี่เลนอร์พยักหน้าเบาๆใช่ถึงเวลาที่เธอต้องกลับไปยังที่เธอจากมาอิงกัดริมฝีปากแน่นเธอก้าวเข้าไปใกล้เลนอีกก้าวดวงตาเธอเต็มไปด้วยน้ำตาที่รื้นขึ้นแล้วเธอล่ะอิงถามเสียงสั่นเธอจะอยู่ที่นี่ตลอดไปอย่างนั้นเหรอเลนยิ้มบางๆเป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเข้าใจแต่ก็เจือไปด้วยความโศกเศร้าหน้าที่ของฉันคือการอยู่ที่นี่ปราสาทนี้คือบ้านของฉันและฉันต้องทำหน้าที่ของตัวเองอิงเม้มปากแน่นแต่เธอก็มีความฝันเหมือนกันไม่ใช่เหรอใช่เลนอตอบเสียงนุ่มและเธอคือความฝันที่สวยงามที่สุดของฉันอิงรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนของแสงที่ล้อมรอบตัวเธอมันค่อยๆดึงเธอขึ้นช้าๆแต่หัวใจของเธอยังคงฝืนยื้อตัวเองไว้ไม่ให้ขยับเธอจะกลับมาไหมอิงถามเสียงสั่นน้ำตาเริ่มไหลอาบแก้มเลนยื่นมือมาเกลี่ยน้ำตาออกจากแก้มของอิงอย่างแผ่วเบาความอบอุ่นจากสัมผัสนั้นทำให้อิงรู้สึกเหมือนทุกสิ่งรอบตัวหยุดนิ่งบางครั้งความรักอาจพาเรากลับมาหากันได้เลนอพูดเสียงเศร้าแต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนอิงหลับตาลงเมื่อเลนอโน้มตัวเข้ามาใกล้ริมฝีปากของเธอสัมผัสหน้าผากของอิงเป็นจูบที่อ่อนโยนและอบอุ่นราวกับคำสัญญาที่ไม่มีวันถูกลืมไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนฉันจะเฝ้ามองเธอเสมอเลนอกระซิบแสงรอบตัวอิงเริ่มสว่างจ้าร่างของเธอเริ่มเลือนหายไปในเกลียวแสงแต่เธอยังคงมองใบหน้าของเลนอด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความรักและความหวังเมื่อแสงสุดท้ายจางลงเลนยืนอยู่เพียงลำพังกลางห้องที่เงียบงันเธอหลับตาลงเพื่อเก็บภาพสุดท้ายของอิงไว้ในใจน้ำตาหยดหนึ่งไหลรินลงมาตามแก้มของเธอพึมพำเสียงแผ่วเราจะได้พบกันอีกครั้งเพราะความฝันของฉันและเธอจะไม่มีวันสูญหายไปอิงลืมตาขึ้นช้าๆแสงแดดอุ่นจากหน้าต่างส่องลอดเข้ามาในห้องกลิ่นหอมจางๆของดอกไม้จากสวนลอยมาตามลมเสียงนกร้องเพลงคลอเบาๆอยู่ไกลๆเธอกระพริบตาปรับสายตากับแสงเช้าที่สาดเข้ามาเธอยังอยู่ในห้องของเธอห้องเล็กๆที่เต็มไปด้วยหนังสือเก่าและชั้นไม้ที่วางของใช้ส่วนตัวเธอหันไปมองรอบๆก่อนจะพบสมุดเล่มเก่าที่เคยพาเธอไปยังปราสาทแห่งความฝันมันวางอยู่บนโต๊ะในตำแหน่งเดิมอิงลุกขึ้นอย่างช้าๆเธอเดินเข้าไปหยิบสมุดเล่มนั้นมาไว้ในมือก่อนจะเปิดมันออกหน้ากระดาษแต่ละหน้าขาวโพลนราวกับไม่มีเรื่องราวใดๆอยู่ในนั้นเธอพลิกไปจนถึงหน้าสุดท้ายและพบเพียงความว่างเปล่ามันหายไปแล้วเธอพึมพำเธอใช้นิ้วลูบไล้ไปบนกระดาษราวกับพยายามจะสัมผัสเรื่องราวในนั้นอีกครั้งแต่กระดาษกลับเรียบสนิทไม่มีตัวอักษรไม่มีภาพวาดใดๆอิงนั่งลงที่เก้าอี้ตรงโต๊ะทำงานมองสมุดในมือด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยคำถามทั้งหมดนั้นเป็นแค่ความฝันหรือเปล่าเธอถามตัวเองเสียงของเธอแผ่วเบาแต่ในใจกลับมีความรู้สึกที่ชัดเจนเธอจำได้ทุกสิ่งเสียงหัวเราะของเลนอแสงอบอุ่นในห้องแห่งปัญญาความเจ็บปวดของการจากลาและความอ่อนโยนของจูบสุดท้ายบนหน้าผาก
เธอหลับตาลงและสูดลมหายใจลึกความรู้สึกนั้นยังอยู่ความอบอุ่นจากคำสอนของเลโนความมั่นใจในความฝันที่ครั้งหนึ่งเธอเคยลืมเลือนและความเชื่อมั่นว่าเธอสามารถสร้างชีวิตที่เธอต้องการได้อิงลืมตาขึ้นอีกครั้งและเห็นเงาสะท้อนของตัวเองในกระจกใบหน้าที่เคยเต็มไปด้วยความกังวลและความไม่มั่นใจถูกแทนที่ด้วยแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นเธอยิ้มบางๆให้ตัวเองมันอาจเป็นความฝันแต่สิ่งที่ฉันรู้สึกมันเป็นความจริงเธอเปิดสมุดเล่มใหม่ที่วางอยู่ข้างๆหยิบปากกาขึ้นมาและเริ่มเขียนสิ่งที่เธออยากทำลงบนหน้ากระดาษเริ่มธุรกิจเล็กๆของตัวเองแบ่งปันความรู้และช่วยเหลือคนที่ยังหลงทางกล้าฝันแม้ในวันที่ยากที่สุดแรงบันดาลใจจากคนที่ไม่มีวันลืมอิงหยุดมือชั่วครู่ก่อนจะเขียนบรรทัดสุดท้ายที่เต็มไปด้วยความรู้สึกเลนฉันจะทำตามความฝันของเราและไม่ว่าฉันจะอยู่ที่ไหนฉันจะทำให้เธอภูมิใจเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างเข้ามาทำให้ม่านพลิ้วไหวเธอรู้สึกราวกับมีใครบางคนกำลังเฝ้ามองเธออยู่อิงหลับตาลงและกระซิบเบาๆเราจะได้พบกันอีกครั้งฉันเชื่อแบบนั้นเธอลุกขึ้นจากเก้าอี้เปิดหน้าต่างให้แสงแดดสาดเข้ามาเต็มห้องกลิ่นหอมของอากาศยามเช้าทำให้เธอรู้สึกสดชื่นวันนี้คือวันใหม่วันแห่งการเริ่มต้นที่เธอไม่เคยกลัวอีกต่อไปแสงอาทิตย์ยามเช้าสาดเข้ามาในห้องของอิงทำให้เธอตื่นขึ้นพร้อมกับความรู้สึกสดชื่นที่แตกต่างไปจากเดิมเธอไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปความลังเลและความกลัวในอดีตเหมือนถูกลบล้างด้วยความมั่นใจที่เปี่ยมล้นวันนี้ฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อิงพึมพำกับตัวเองพลางลุกขึ้นจากเตียงเธอรู้สึกได้ว่าทุกลมหายใจคือโอกาสใหม่ที่รอให้เธอสร้างเธอนั่งลงที่โต๊ะทำงานเปิดสมุดโน้ตที่เธอเขียนไว้เมื่อวานแผนการลงทุนเล็กๆของเธอถูกเขียนไว้ด้วยลายมือที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น1. สร้างผลิตภัณฑ์ต้นแบบเล็กๆที่เน้นคุณค่าและเอกลักษณ์ 2. ประเมินความเสี่ยงทุกขั้นตอนแต่ไม่กลัวที่จะล้มเหลว 3. เรียนรู้จากลูกค้าทุกคนและปรับปรุงไปพร้อมกับการเติบโตสิ่งที่เลนอสอนฉันมันไม่ใช่แค่ความรู้แต่คือทัศนคติที่จะเผชิญกับทุกปัญหาเธอยิ้มออกมาอย่างอบอุ่นอิงตัดสินใจเปิดร้านเล็กๆในตลาดเช้าเป็นร้านที่เน้นขายสินค้าที่เธอทำเองจากไอเดียที่สร้างสรรค์และตรงใจผู้คนวันแรกเธอยืนอยู่หน้าแผงขายสินค้าเล็กๆที่เธอเตรียมด้วยความตั้งใจมีผู้คนเดินผ่านไปมาบางคนเพียงมองผ่านด้วยสายตาแต่ไม่หยุดซื้อเธอสูดลมหายใจลึกเพื่อข่มความกังวลทุกธุรกิจย่อมเริ่มต้นจากศูนย์ฉันต้องไม่ยอมแพ้เธอยิ้มและเชิญชวนลูกค้าด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นและเป็นมิตรจนในที่สุดมีลูกค้าคนแรกยิ้มตอบและหยุดฟังสิ่งที่เธอนำเสนอตลอดทั้งวันอิงพบว่ามีปัญหามากมายที่เธอไม่เคยคาดคิดเช่นการจัดสินค้าไม่ทันการตอบคำถามลูกค้าบางคนที่ลังเลหรือแม้แต่การบริหารเงินทอนที่ผิดพลาดเล็กน้อยตอนเย็นเธอกลับมาที่บ้านพร้อมความเหนื่อยล้าและสมุดบันทึกที่เต็มไปด้วยปัญหาที่เธอจดไว้นี่คือบทเรียนแรกเธอพูดกับตัวเองขณะอ่านบันทึกวันต่อมาอิงไม่ปล่อยให้ความผิดพลาดซ้ำรอยเธอจัดการแผงขายของใหม่ให้เข้าถึงง่ายขึ้นจัดเตรียมเงินทอนให้เพียงพอและตอบคำถามลูกค้าอย่างมั่นใจยิ่งขึ้นเธอเริ่มสังเกตพฤติกรรมของลูกค้าแต่ละคน
และเข้าใจว่าการฟังความต้องการของคนอื่นคือกุญแจสำคัญในการสร้างธุรกิจที่ประสบความสำเร็จทุกครั้งที่เธอเจอปัญหาเธอจะพูดกับตัวเองว่าความล้มเหลวไม่ใช่ความพ่ายแพ้แต่มันคือบททดสอบหลังจากผ่านไป2 สัปดาห์ร้านเล็กๆของอิงเริ่มมีลูกค้าประจำที่ชื่นชอบสินค้าของเธอบางคนเริ่มพูดถึงร้านของเธอกับเพื่อนบ้านและพาครอบครัวมาซื้อด้วยรอยยิ้มฉันดีใจที่เธอทำสิ่งนี้ขึ้นมาลูกค้าคนหนึ่งกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงใจมันไม่ใช่แค่สินค้าแต่เป็นแรงบันดาลใจคำพูดนั้นทำให้อิงรู้สึกอิ่มเอมเธอรู้ว่าความสำเร็จเล็กๆนี้เกิดขึ้นจากการลงมือทำและความกล้าที่จะไม่ยอมแพ้ในคืนวันนั้นขณะที่เธอนั่งจดบันทึกถึงความคืบหน้าและสิ่งที่ต้องปรับปรุงเธอมองขึ้นไปยังท้องฟ้ายามค่ำคืนดวงดาวบนฟ้าส่องแสงระยิบระยับเธอหลับตาและนึกถึงเลนอร์ฉันกำลังทำตามความฝันของเราอยู่และฉันจะทำให้เธอภูมิใจลมเย็นพัดเข้ามาในห้องเบาๆม่านพลิ้วไหวราวกับมีใครบางคนกำลังเฝ้ามองเธออยู่อิงยิ้มออกมาก่อนจะเขียนบรรทัดสุดท้ายในบันทึกของเธอว่าก้าวแรกนั้นยากเสมอแต่ความฝันจะยิ่งใหญ่ขึ้นได้เมื่อเรากล้าลงมือทำในเช้าวันใหม่ตลาดเช้าคร่าคร่ำไปด้วยผู้คนร้านเล็กๆของอิงซึ่งเคยเป็นแผงธรรมดากลับดึงดูดความสนใจด้วยความเรียบง่ายและการต้อนรับที่อบอุ่นของเธอลูกค้าที่แวะเวียนมาพูดคุยไม่ใช่แค่เพราะสินค้าที่เธอขายแต่เพราะรอยยิ้มและความจริงใจของเธอวันหนึ่งหญิงสาวคนหนึ่งในชุดผ้ากันเปื้อนเก่าๆเดินเข้ามาหาอิงด้วยท่าทางประหม่าคุณอิงคะฉันได้ยินเรื่องราวของคุณฉันอยากลองเริ่มธุรกิจของตัวเองบ้างแต่ฉันไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดีอิงมองหญิงสาวคนนั้นด้วยความเข้าใจเพราะเธอเองเคยอยู่ในจุดนั้นมาก่อนคุณชื่ออะไรคะอิงถามพร้อมรอยยิ้มฉันชื่อมิวค่ะหญิงสาวตอบเสียงแผ่วอิงพยักหน้าคุณมิวคะฉันจะช่วยคุณเองเรามาเริ่มจากสิ่งที่คุณรักและถนัดก่อนดีไหมวันต่อมาอิงนัดมิวมาที่ร้านในช่วงเช้าก่อนที่ตลาดจะคึกคักคุณชอบทำอะไรเป็นพิเศษไหมอิงถามพลางยื่นสมุดและปากกาให้เธอมิวเงยหน้าขึ้นด้วยแววตาที่เริ่มเป็นประกายฉันชอบทำขนมค่ะแต่ฉันไม่เคยมั่นใจว่าคนอื่นจะชอบเหมือนที่ฉันชอบทำอิงหัวเราะเบาๆการเริ่มต้นไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบค่ะเราแค่ต้องกล้าที่จะลองหลังจากที่มิวกล้าลองนำขนมสูตรโฮมเมดของเธอมาขายที่แผงของอิงวันแรกอาจจะไม่ได้เป็นไปตามคาดแต่วันถัดๆมาอิงช่วยเธอปรับปรุงรสชาติและการจัดวางจนลูกค้าหลายคนเริ่มติดใจมิวมีแววตาที่เปลี่ยนไปจากวันแรกที่เธอมาด้วยความกลัวตอนนี้เธอกลายเป็นคนที่ยิ้มและทักทายลูกค้าอย่างมั่นใจอิงเฝ้ามองมิวด้วยความภูมิใจเธอรู้แล้วว่าความสำเร็จของตัวเองไม่ใช่แค่การทำธุรกิจให้ดีแต่คือการแบ่งปันความรู้และโอกาสให้คนอื่นข่าวเรื่องอิงช่วยเหลือมิวกระจายออกไปผู้คนในตลาดเริ่มเข้ามาพูดคุยกับเธอมากขึ้นบางคนมาขอคำปรึกษาเรื่องการจัดการสินค้าบางคนมาพูดคุยเพื่อหาแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นใหม่อิงกลายเป็นศูนย์กลางเล็กๆของเครือข่ายแห่งมิตรภาพเธอรู้ว่าเธอไม่ได้ทำธุรกิจคนเดียวอีกต่อไปแต่เธอกำลังสร้างสังคมเล็กๆที่ผู้คนพร้อมจะช่วยเหลือและสนับสนุนกัน
วันหนึ่งผู้ชายวัยกลางคนในชุดเรียบง่ายเดินเข้ามาทักทายอิงคุณอิงใช่ไหมครับผมชื่อวินเจ้าของฟาร์มผักปลอดสารพิษที่อยู่ชานเมืองเขายื่นนามบัตรให้เธอผมได้ยินว่าคุณช่วยหลายคนในตลาดนี้ผมเลยคิดว่าถ้าเราร่วมมือกันเราอาจสร้างตลาดที่มีสินค้าที่แตกต่างจากที่อื่นได้อิงมองนามบัตรในมือก่อนจะเงยหน้ามาพร้อมรอยยิ้มนั่นเป็นไอเดียที่น่าสนใจมากค่ะหลังจากการพูดคุยระหว่างอิงและวินพวกเขาตกลงจะเริ่มโครงการเล็กๆที่เน้นสินค้าในท้องถิ่นที่มีคุณภาพสูงและราคาย่อมเยาโดยให้ความสำคัญกับผู้ผลิตรายย่อยในพื้นที่การร่วมมือครั้งนี้ไม่ใช่แค่ธุรกิจแต่เป็นการสร้างสรรค์ชุมชนที่ยั่งยืนอิงพบว่าเธอไม่ใช่แค่เจ้าของร้านเล็กๆแต่เธอเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจและโอกาสให้กับคนรอบข้างเธอใช้สิ่งที่เรียนรู้จากปราสาทแห่งปัญญาและคำสอนของเลนอในการมองผู้คนด้วยความเข้าใจและช่วยให้พวกเขามองเห็นศักยภาพของตัวเองในคืนหนึ่งหลังจากวันที่แสนยาวนานอิงนั่งลงเขียนบันทึกของเธอความสำเร็จไม่ได้สร้างขึ้นจากความโดดเดี่ยวแต่มันเติบโตจากความสัมพันธ์ที่เราสร้างขึ้นด้วยใจเธอวางปากกาลงและมองออกไปนอกหน้าต่างดวงดาวบนท้องฟ้าส่องแสงริบหรี่แต่ในใจของอิงเธอรู้สึกถึงแสงที่สว่างชัดกว่านั้นขอบคุณนะเลนฉันเข้าใจแล้วว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงคือการได้เติบโตไปพร้อมกับคนอื่นลมเย็นยามค่ำคืนพัดผ่านสวนเล็กๆข้างบ้านของอิงกลิ่นดอกไม้ลอยมาตามสายลมเสียงแมลงร้องประสานกันเป็นทำนองเบาๆทำให้บรรยากาศรอบตัวสงบจนเหมือนเวลาหยุดนิ่งอิงนั่งอยู่บนเก้าอี้ยาวในสวนมือของเธอวางอยู่บนสมุดบันทึกเล่มโปรดแต่แทนที่จะเขียนอะไรเธอเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวแสงดาวระยิบระยับเหมือนภาพฝันที่เธอเคยสัมผัสคิดถึงจังอิงพึมพำเบาๆความรู้สึกโหยหาที่แทรกซึมอยู่ในใจเธอไม่เคยจางหายในขณะที่เธอทอดสายตาไปยังท้องฟ้าเธอสังเกตเห็นบางสิ่งที่แปลกตากลุ่มดาวกลุ่มหนึ่งส่องแสงสว่างกว่าดวงอื่นและแสงนั้นไม่ใช่สีเงินธรรมดาแต่เป็นแสงสีทองนุ่มนวลมันเหมือนแสงที่เธอเคยเห็นในห้องแห่งปัญญาในปราสาทนั้นแสงที่เธอจำได้ดีหัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัวนั่นมันเธอขยับตัวไปข้างหน้าจ้องมองแสงนั้นด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวังสายลมแผ่วเบาพัดผ่านทำให้เส้นผมของเธอปลิวไหวและในความเงียบนั้นเธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาฉันยังอยู่กับเธอเสมออิงเบิกตากว้างเสียงนั้นนุ่มลึกและอบอุ่นเป็นเสียงที่เธอไม่มีวันลืมเสียงของเลนอร์เธอหันมองรอบตัวแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นมีเพียงเธอกับสวนที่เงียบสงบเลนอร์เธอเรียกชื่อเธอออกมาเบาๆราวกับกลัวว่ามันจะเป็นเพียงภาพลวงตาแต่ความอบอุ่นในใจของเธอชัดเจนเกินกว่าจะเป็นแค่จินตนาการอิงยกมือขึ้นแต่หน้าอกของตัวเองตรงตำแหน่งที่หัวใจเต้นแรงเธอรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านราวกับมือของเลนวางอยู่ตรงนั้นเป็นสัมผัสที่แผ่วเบาแต่มั่นคงราวกับกำลังปลอบประโลมความคิดถึงในหัวใจลมหายใจของเธอเริ่มสั่นไหวดวงตาเริ่มรื้นไปด้วยน้ำตาที่เธอเก็บซ่อนไว้มานานเธอจ้องมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวที่กระพริบไหวราวกับกำลังมองเธอกลับเธอไม่เคยจากฉันไปจริงๆใช่ไหมเสียงของอิงเบาแผ่ว
แต่ในใจนั้นเต็มไปด้วยความโหยหาเธอรู้ว่าไม่มีคำตอบที่ชัดเจนแต่ความรู้สึกในหัวใจบอกเธอชัดเจนกว่าคำพูดใดๆสายลมอ่อนพัดผ่านมาอีกครั้งเส้นผมของเธอปลิวสวัยราวกับมือที่เคยลูบไล้อย่างอ่อนโยนน้ำตาของเธอไหลอาบแก้มความเจ็บปวดที่เธอรู้สึกไม่ใช่ความเศร้าเสียใจแต่เป็นความคิดถึงที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างเป็นความรู้สึกที่ทั้งอบอุ่นและเปราะบางในเวลาเดียวกันเธอหลับตาลงช้าๆและในความเงียบนั้นเธอเห็นภาพในใจภาพของเลนที่ยืนอยู่ท่ามกลางแสงสว่างในห้องโถงสุดท้ายรอยยิ้มอ่อนโยนนั้นเสียงของเธอที่เต็มไปด้วยความรักเธอสอนให้ฉันกล้าที่จะฝันและกล้าที่จะเผชิญหน้ากับทุกอย่างอิงกระซิบกับตัวเองแต่ทำไมฉันถึงยังรู้สึกเหมือนขาดอะไรบางอย่างไปดวงดาวที่ส่องแสงสว่างสีทองบนฟ้าค่อยๆจางหายไปทีละน้อยราวกับว่ามันกำลังจะกลับไปยังที่มันจากมาแต่ทิ้งความงดงามไว้ในความทรงจำอิงจ้องมองจนแสงสุดท้ายเลือนหายเธอรู้สึกถึงความเงียบสงัดที่ปกคลุมรอบตัวราวกับโลกทั้งใบหยุดนิ่งแม้แสงสีทองจะจางหายไปจากท้องฟ้าแต่ในใจของเธอกลับมีความรู้สึกที่ชัดเจนขึ้นกว่าเดิมเธออาจจะไม่อยู่ตรงนี้ให้ฉันเห็นแต่เธอจะอยู่ในหัวใจของฉันเสมออิงเช็ดน้ำตาด้วยหลังมือก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าอีกครั้งดวงดาวยังคงส่องแสงเหมือนเป็นเพื่อนเฝ้ามองเธอจากที่ไกลแสนไกลเธอยิ้มทั้งที่น้ำตายังไหลฉันจะไม่หยุดทำตามความฝันของเราและฉันจะทำให้เธอภูมิใจลมพัดผ่านเป็นครั้งสุดท้ายก่อนความสงบจะเข้ามาแทนที่เสียงกระซิบนั้นหายไปแล้วแต่ความรู้สึกอบอุ่นยังคงอยู่อิงยืนนิ่งท่ามกลางความเงียบงันนั้นแต่เธอรู้ดีว่าความรักของเธอและเลนอร์จะไม่มีวันสูญหายถึงแม้เธอจะอยู่ในที่ที่ฉันไปไม่ถึงแต่เราจะยังคงเชื่อมโยงกันด้วยความฝันของเราเธอกลับมานั่งลงบนเก้าอี้ในสวนมองดวงดาวบนฟ้าด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเธอรู้ว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียวความรักความฝันและคำสัญญาของเลนอร์จะเป็นแสงนำทางให้เธอเดินไปข้างหน้าเธอปิดสมุดบันทึกที่วางอยู่บนตักและกระซิบเบาๆเธอยังอยู่กับฉันและฉันจะก้าวต่อไปเพื่อเราแสงแดดยามเช้าสาดส่องผ่านหน้าต่างของสำนักงานที่กว้างขวางโต๊ะไม้เรียบง่ายที่เต็มไปด้วยเอกสารและรูปภาพความทรงจำจากวันที่เริ่มต้นธุรกิจแสดงให้เห็นถึงเส้นทางที่อิงเดินมาไกลแค่ไหนเธอนั่งลงบนเก้าอี้หนังที่ดูเรียบแต่ทรงพลังมองออกไปนอกหน้าต่างและเห็นแสงอาทิตย์สะท้อนพื้นเมืองที่เธอเติบโตด้านล่างของตึกสูงแห่งนี้คือศูนย์สนับสนุนความฝันที่เธอสร้างขึ้นด้วยหัวใจเธอย้อนคิดถึงวันแรกที่เธอตั้งแผงเล็กๆในตลาดที่เต็มไปด้วยอุปสรรคและวันเวลาที่เธอใช้ความพยายามจนกลายเป็นธุรกิจที่มั่นคงเธอไม่ได้หยุดแค่การเติบโตของตัวเองแต่เธอกลับใช้ความสำเร็จนั้นช่วยเหลือคนอื่นเสียงประตูเปิดเบาๆและผู้ช่วยของเธอเดินเข้ามาพร้อมรายงานคุณอิงคะวันนี้มีผู้เข้าร่วมโครงการอบรมเยอะกว่าทุกครั้งเลยค่ะหลายคนเขียนข้อความขอบคุณคุณโดยตรงผู้ช่วยยิ้มอย่างภาคภูมิใจอิงรับซองเอกสารนั้นมาเปิดอ่านข้อความของผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการแต่ละคนเต็มไปด้วยความหวังและความขอบคุณเธอไล่อ่านจดหมายฉบับหนึ่งที่เขียนด้วยลายมือสั้นๆแต่มีพลังขอบคุณที่ทำให้ฉันเชื่อว่าฉันเริ่มใหม่ได้วันนี้ฉันมีธุรกิจเล็กๆของตัวเอง
และฉันได้ส่งต่อความหวังให้คนอื่นเช่นกันอิงยิ้มออกมาทั้งที่น้ำตาในช่วงบ่ายของวันนั้นมีงานเปิดตัวโครงการขยายศูนย์ช่วยเหลือผู้ที่ต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่อิงเดินขึ้นไปบนเวทีด้วยก้าวที่มั่นคงท่ามกลางเสียงปรบมือจากผู้คนมากมายเธอมองไปรอบๆเห็นใบหน้าที่เปี่ยมไปด้วยความหวังและกำลังใจเธอยิ้มอย่างอบอุ่นก่อนจะเอ่ยคำพูดที่เธอเตรียมไว้ความสำเร็จของฉันไม่ใช่เรื่องของตัวเลขในบัญชีแต่คือจำนวนรอยยิ้มของคนที่ฉันได้ช่วยเหลือเสียงของเธอมั่นคงและจริงใจฉันเคยเชื่อว่าความฝันและความรักเดินไปด้วยกันไม่ได้แต่วันนี้ฉันรู้แล้วว่าถ้าเราเชื่อในตัวเองและกล้าฝันมันจะพาเราไปไกลกว่าที่เราคิดเสียงปรบมือกึกก้องทั่วทั้งห้องดวงตาหลายคู่เต็มไปด้วยน้ำตาและความซาบซึ้งหลังจบงานมีหญิงชราคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอพร้อมรอยยิ้มขอบคุณที่ให้โอกาสพวกเราฉันไม่คิดว่าชีวิตจะเริ่มต้นใหม่ได้ในวัยนี้อิงยื่นมือไปจับมือหญิงชราไม่มีคำว่าสายเกินไปค่ะการเริ่มต้นใหม่คือของขวัญที่เราให้ตัวเองได้เสมอคำพูดนั้นสะท้อนออกมาจากหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวังและความเชื่อมั่นหลังจากวันอันยาวนานอิงกลับมาที่ห้องทำงานของเธอและมองออกไปยังท้องฟ้ายามค่ำคืนดวงดาวระยิบระยับอยู่เต็มท้องฟ้าเธอรู้สึกถึงสายลมอ่อนที่พัดผ่านเข้ามาทำให้ม่านพลิ้วไหวเธอยิ้มและกระซิบเบาๆเลนเราทำได้แล้วนะแสงดาวดวงหนึ่งส่องสว่างกว่าดวงอื่นและในหัวใจของเธอรู้ว่าเธอไม่ได้พูดคนเดียววันถัดมาอิงเดินผ่านศูนย์อบรมและพบชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังช่วยแนะนำผู้มาใหม่เขาดูเหมือนฉันในวันแรกเธอคิดในใจด้วยรอยยิ้มเธอเชื่อว่าเมื่อความฝันถูกส่งต่อจากคนหนึ่งสู่อีกคนความสำเร็จที่แท้จริงก็จะกลายเป็นการเดินทางที่ไม่มีจุดสิ้นสุดเธอกลับมานั่งที่โต๊ะทำงานเปิดสมุดบันทึกเล่มเก่าและเขียนบรรทัดใหม่ด้วยลายมือที่เต็มไปด้วยความหวังความมั่งคั่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่สิ่งที่เราเก็บไว้แต่คือสิ่งที่เราได้แบ่งปันและส่งต่อเธอวางปากกาลงและหลับตาลงอย่างสงบความรู้สึกอบอุ่นในใจบอกเธอว่าเธอได้ทำตามคำสัญญาแล้วแสงไฟในห้องโถงขนาดใหญ่ส่องสว่างเสียงหัวเราะและเสียงปรบมือดังขึ้นทั่วบริเวณผู้คนมากมายต่างร่วมแสดงความยินดีกับอิงที่ได้สร้างความสำเร็จครั้งใหญ่องค์กรเพื่อสนับสนุนผู้ที่ต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ขยายออกไปทั่วประเทศบนเวทีอิงยืนอยู่ท่ามกลางช่อดอกไม้และคำขอบคุณเธอกล่าวคำขอบคุณด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความสุขความฝันของฉันไม่เคยเป็นแค่ความสำเร็จของตัวเองแต่มันคือการทำให้ทุกคนที่นี่ได้รู้ว่าไม่มีอะไรสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นใหม่เสียงปรบมือดังกึกก้องทั่วทั้งห้องแต่ในความคึกคักนั้นอิงรู้สึกถึงความเงียบบางอย่างในหัวใจราวกับมีบางสิ่งที่เธอรอคอยมานานแสนนานเมื่อเสียงปรบมือเริ่มจางลงอิงเดินออกจากเวทีและมองไปรอบๆห้องเธอสูดลมหายใจลึกรอยยิ้มยังคงประดับบนใบหน้าแต่หัวใจเธอกลับรู้สึกถึงความโหวงเหวงที่ไม่อาจอธิบายจนกระทั่งเธอเหลือบไปเห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ตรงประตูทางเข้าเงานั้นค่อยๆก้าวเข้ามาในแสงไฟและภาพที่เธอเห็นทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเต้นเลโนในชุดเรียบง่าย
แต่สง่างามอย่างเป็นธรรมชาติดวงตาสีม่วงลึกที่เธอจดจำได้รอยยิ้มที่แฝงความอ่อนโยนและความมั่นคงราวกับแสงดาวที่เคยปลอบประโลมเธออิงยืนนิ่งดวงตาที่คลอด้วยน้ำตาเบิกกว้างเธอไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เห็นร่างนั้นชัดเจนเกินกว่าจะเป็นภาพฝันแต่หัวใจของเธอก็สั่นไหวราวกับสายลมที่ไม่แน่นอนเงาร่างที่เธอเฝ้าคิดถึงก้าวเข้ามาใกล้ทุกวินาทีและทุกก้าวนั้นเหมือนทำให้โลกทั้งใบหยุดหมุนเลโนในชุดเรียบง่ายแต่แฝงความงามสง่าเหนือการเวลาแววตาคู่นั้นยังคงเป็นดวงตาที่เธอจดจำแฝงความอ่อนโยนและความเข้มแข็งในคราวเดียวกันฉันบอกเธอแล้วเสียงของเลโนนุ่มลึกแต่สะกดให้หัวใจอิงเต้นรัวว่าความรักจะพาเรากลับมาหากันอิงก้าวไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัวเหมือนถูกแรงดึงดูดที่มองไม่เห็นรั้งไว้ทุกวินาทีราวกับทุกอนูของเธอถูกร้อยเรียงเข้าหากันเพื่อโอบกอดช่วงเวลานี้ไว้ให้ได้เธอยื่นมือออกมานิ้วมือสั่นเล็กน้อยด้วยความกลัวที่ว่านี่อาจเป็นเพียงภาพลวงตาที่พร้อมจะเลือนหายไปแต่เมื่อมือของเธอสัมผัสมือของเลโนความอบอุ่นนั้นแผ่ซ่านเข้าสู่หัวใจมันชัดเจนและมั่นคงเกินกว่าความฝันใดๆน้ำตาของอิงไหลรินแต่ครั้งนี้มันเป็นหยาดน้ำตาที่เปี่ยมด้วยความสุขเธอกลับมาจริงๆเสียงของเธอสั่นเครือแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ล้นเอ่อเลนมองอิงด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยนเธอค่อยๆยกมืออีกข้างขึ้นแต่ใบหน้าของอิงอย่างแผ่วเบานิ้วมือของเธอไหลผ่านแก้มของอิงราวกับย้ำให้แน่ใจว่านี่คือความจริงเธอทำได้แล้วอิงเธอทำให้ความฝันของเราเป็นจริงเสียงของเลโนแฝงความภูมิใจและความรักที่เธอไม่เคยปิดบังอิงหลับตาลงรับสัมผัสนั้นหัวใจเธอเหมือนถูกเติมเต็มฉันทำได้เพราะเธออิงกระซิบเสียงเบาแต่ทุกคำคือความจริงทั้งคู่ยืนอยู่ท่ามกลางเสียงหัวใจที่เต้นประสานกันความวุ่นวายรอบข้างดูเหมือนเลือนหายไปเหลือเพียงช่วงเวลาของพวกเธอสองคนอิงลืมตาขึ้นมองใบหน้าของเลโนที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มที่เธอคิดถึงทุกค่ำคืนเธอรู้ไหมอิงพูดพร้อมรอยยิ้มที่ยังคงเปื้อนน้ำตาเธอเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของฉันเลนยิ้มและเอ่ยด้วยเสียงที่นุ่มและมั่นคงและเธอคือคนที่ทำให้ฉันรู้ว่าแม้ความฝันของฉันจะเป็นเพียงเงาแต่เธอทำให้มันเป็นจริงได้อิงกระชับมือของเลโนแน่นราวกับไม่อยากปล่อยอีกแล้วสัญญานะว่าครั้งนี้เราจะเดินไปด้วยกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเลโนยิ้มดวงตาของเธอเต็มไปด้วยประกายแสงแห่งความหวังฉันสัญญาเราจะเดินไปด้วยกันลมอ่อนพัดผ่านแสงไฟในห้องโถงทอแสงอบอุ่นราวกับจะอบกอดพวกเธอไว้เสียงหัวใจของทั้งสองคนกลายเป็นบทเพลงเดียวกันในที่สุดอิงรู้แล้วว่าการเดินทางของเธอที่เต็มไปด้วยความฝันและความพยายามไม่ได้จบลงที่ความสำเร็จเพียงลำพังแต่ที่ความรักที่เธอเชื่อมั่นมาเสมอเสียงดนตรีแผ่วเบาราวกับท่วงทำนองของสายลมที่พัดผ่านทุ่งดอกไม้ยามฤดูใบไม้ผลิผู้คนในงานต่างหยุดทุกบทสนทนาเพื่อเฝ้ามองภาพตรงหน้าภาพของสองหญิงสาวที่มองกันด้วยแววตาอ่อนโยนอิงและเลนก้าวเดินเคียงข้างกันอย่างช้าๆท่ามกลางแสงไฟสีทองที่สาดส่องราวกับจะโอบล้อมพวกเธอไว้เหมือนดวงดาวที่ห้อมล้อมท้องฟ้ายามค่ำคืนอิงหยุดเดินชั่วขณะก่อนจะหันไปมองเลโน
ด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นดวงตาของเธอเปล่งประกายราวกับมีดาวนับพันสะท้อนอยู่ในนั้นเธอรู้ไหมอิงเอ่ยเสียงแผ่วแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกฉันเคยฝันถึงวันนี้แต่ไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นจริงเลนอร์จับมือของอิงไว้แน่นความอบอุ่นจากฝ่ามือของเธอส่งผ่านความรู้สึกที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าคำพูดใดๆทุกความฝันที่เธอมีฉันอยู่ในนั้นเสมอเลนอร์กระซิบตอบน้ำเสียงของเธอนุ่มลึกและอ่อนโยนเหมือนสายลมอุ่นยามค่ำคืนผู้คนในงานต่างยิ้มบางคนถึงกับเช็ดน้ำตาด้วยความซาบซึ้งที่ล้นหลายคนไม่รู้ตัวเลยว่าหัวใจของพวกเขากำลังเต้นแรงตามความรักของทั้งสองที่แสดงออกอย่างเรียบง่ายแต่ชัดเจนพวกเขามองเราอยู่อิงกระซิบพร้อมรอยยิ้มเจือเขินปล่อยให้พวกเขามองเลนยิ้มกว้างก่อนจะค่อยๆโน้มตัวเข้ามาใกล้และประทับจูบที่หน้าผากของอิงอย่างอ่อนโยนเป็นสัมผัสที่เต็มไปด้วยความรักความห่วงใยและคำสัญญาที่ไม่มีวันจางหายหลังจากเสียงปรบมือเงียบลงทั้งสองเดินออกจากห้องโถงสู่ลานกว้างที่ประดับด้วยไฟระยิบระยับอิงเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าดวงดาวบนฟ้าส่องแสงกระพริบระยับราวกับกำลังฉลองความรักของพวกเธอเลนหยุดเดินและหันกลับมามองอิงอย่างลึกซึ้งดวงดาวสวยเหมือนที่เราดูด้วยกันในคืนแรกเลนเอ่ยพลางยิ้มบางอิงหัวเราะเบาๆก่อนจะก้าวเข้าไปกอดเลนแต่วันนี้มันสวยกว่าเพราะฉันมีเธออยู่ตรงนี้ลมเย็นพัดผ่านเบาๆทำให้เส้นผมของพวกเธอพลิ้วไหวแต่ในอ้อมกอดนั้นทุกสิ่งกลับนิ่งสงบเลนอร์ค่อยๆประคองใบหน้าของอิงไว้ในมือดวงตาของเธอสะท้อนความรักที่ไม่มีสิ้นสุดฉันเคยคิดว่าฉันจะไม่มีวันได้ก้าวออกมาจากปราสาทแห่งนั้นแต่เธอทำให้ฉันรู้ว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ถ้าเรารักและเชื่อมั่นในกันและกันอิงเงยหน้ามองเลนอร์ดวงตาเธอคลอด้วยหยาดน้ำตาที่เต็มไปด้วยความสุขเราจะเดินไปด้วยกันจากวันนี้และตลอดไปอิงกระซิบด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง